กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ทิ้งไปสิสนับสนุนโดยโลโบผงหมักไก่สไปซี่บิ๊กวิงหนูเรามีมงนะลูกหนูต้องพรีเซนต์ให้แบบดูเลิศกว่าอีจานนี้ลูกเวอร์ไว้ก่อนนะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะโยชินะคะมิจิฟานี่นะคะขอนำเสนอค่ะข้าวผัดจานนี้นะคะเพียงคุณอาเข้าไปนะคะมงลงแน่นอนค่ะไอ้น่ารักมากลูกเนี่ยแม่กำลังจะปั้นให้หนูเป็นพิธีกรงานครัวหนูสนไหมลูกโอ้ยแม่ชิมก่อนค่ะแล้วแม่ค่อยอีกเรื่องนึงอ๋อเหรอใช่ค่ะกินด้วยกันลูกกินก่อนดีไหมหนูกินไม่หนูเอากินพร้อมกันลูกเป็นอะไรเป็นด้วยกันจะได้เก็บจานนี้ไปให้หมอต้องกินปลาเค็มด้วยหนูตักให้แม่แล้วกันลูกค่ะปลาเค็มนิดนึงก็กินหอมคุณผู้ชมเจ้าขากินเหมือนข้าวไหม้อ่ะค่ะหน้าตาก็ดูน่ากินนะคะก็มีผงมีผักที่สับมันให้เป็ดก็อร่อยมากหนูว่ามันอร่อยตรงไหนมันอร่อยที่หนูทำตัวเองทำก็ต้องอวยตัวเองอ่ะอาจารย์แต่แม่ว่านะถ้าคนทั้งแผ่นดินได้กินเขาก็ต้องอวยหนูว่ามันอร่อยค่ะกินได้ อร่อยอ่ะลูกถ้าไม่กินเจอปลาเค็มก็จะไม่มีรสเค็มเลยถ้าตัวข้าวเนี่ยหอมอร่อยแล้วที่สำคัญเขาใส่น้ำมันน้อยเป็นข้าวผัดที่เม็ดร่วนสุยนี่เป็นลักษณะของข้าวผัดที่ดีที่สุดต้องเป็นคาแรคเตอร์นี้เลยค่ะหนูทำกับข้าวเก่งมากอาจารย์ว่ามองให้หนูเร็วกินได้ แต่ก่อนจะกินถึงมือแม่ตอนนี้แม่มีผลิตภัณฑ์ไข่ทั้งหมดตราเคซีเอฟมอบให้นะคะค่ะรับค่ะและช่วงหน้าคุณผู้ชมครับฝีมือแม่ทำให้ลูกสาวกับเมนูขนมปังโทสต์ไข่เค็มลาวาตายแล้วลูกตายแล้วทำไมลูกไม่บอกแม่ตายแล้วอายซะจังเลยอะลูกโอ๊ยระดับแม่หนูใช่คนหนูใช่คนสายไปแล้วนะลูกนี่นะคะทำจากขนมปังค่ะใส่ไส้สังขยานะคะกินเสร็จมงลงเลยค่ะโอเคปะโอเคครับลูกเหมือนเลยค่ะแม่ลูกกันใช่ค่ะช่วงอร่อยคู่ครัวสนับสนุนโดยเครื่องครัวสแตนเลสราหัวมะลายวันนี้เรามีเมนูเต้าหวยน้ำขิงมาฝากค่ะวิธีทำเต้าหวยใส่ผงวุ้นสำหรับทำขนมเจลาตินชนิดผงน้ำตาลทรายนมข้นจืดและกลิ่นวานิลาชนิดน้ำลงในหม้อหุงต้มไวทะลัก3ชั้น20เซนติเมตรราหัวมะลายที่กระจายความร้อนได้เร็วและทำความสะอาดได้ง่ายคนผสมให้เข้ากันเปิดไฟโดยใช้ไฟปานกลางคนเป็นระยะจนเดือดทั่วแล้วปิดไฟเทเต้าหวยลงในภาชนะนำเข้าแช่เย็นจนส่วนผสมทรงตัวเตรียมไว้วิธีทำน้ำขิงใส่น้ำขิงแก่หั่นแว่นและน้ำตาลทรายแดงลงในหม้อหุงต้มไวทะลัก3ชั้น20เซนติเมตรราหัวมะลายเปิดไฟแล้วคนให้เข้ากันต้มส่วนผสมให้เดือดประมาณ5นาทีแล้วปิดไฟตักเต้าหวยลงในภาชนะตามด้วยน้ำขิงรับประทานคู่กับปลาท่องโกกรอบพร้อมเสิร์ฟค่ะไม่ว่าจะทำเมนูอะไรก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปค่ะเพียงแค่มีเครื่องครัวสแตนเลสราหัวมะลายกินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ทิ้งไปสิ